สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนมเมจินะครับผมเป็นแกลลอน2ลิตรนะครับผมจะนำมาเป็นกล่องใส่ทิชชู่นะครับกล่องทิชชู่แบบม้วนแบบกลมนะครับกระดาษชำระนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนเมจิครับผม
ดีทุกท่านกับพวกคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนมนะครับเป็นแกลลอนนม2 ลิตรนะครับเหลือจากการตัดคราวที่แล้วเราใช้ส่วนของตัวข้างล่างแกลลอนไปนะครับทีนี้จะนำส่วนข้างบนนี้มาใช้ประโยชน์กันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นแกลลอนเป็นใส่เป็นบรรจุภัณฑ์ของนมนะครับ2 ลิตรนะครับผมคือจะใช้ตรงส่วนหูนะครับมาทำเป็นที่แขวนของต่างๆครับผมและส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ทำอย่างอื่นครับผมก็คือจะใช้ตรงส่วนหูโค้งนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับผมดีกว่าทิ้งไปนะครับผมกลับมานำกลับไปใช้อีกครับผม